ใน Power Query ถ้าเกิดว่าเราต้องการเลือกข้อมูลแต่ละบรรทัดตามเงื่อนไขอย่างเช่นเราต้องการเลือกข้อมูล Product โดยจะเอาเฉพาะแอปเปิลหรือว่า Banana นะฮะหรือว่าเราต้องการเลือก Column Cell Type โดยจะเลือกแค่ข้อมูลที่เป็น Export หรือ Domestic อย่างใดอย่างหนึ่งลักษณะนี้นะครับ เราสามารถใช้ฟิลเตอร์ในการเลือกข้อมูลได้นะฮะวิธีทำนะครับผมจะลองมาที่ Product ผมจะลองเลือกนะครับผมจะเอา Apple เราสามารถคลิกที่หัวตารางตรงนี้นะครับตรงลูกศรตรงนี้แล้วก็มันจะมีข้อมูลให้เราเลือกตรงนี้นะครับผมจะเลือก Apple ผมเอา Select All ออกก่อนแล้วผมเลือก Apple กดโอเคตอนนี้ข้อมูลเรามาแล้วนะครับเราได้ Product ที่เป็น Apple อย่างเดียวแล้วนะฮะ ทีนี้ผมลองใหม่ ผมจะลองเอาแอปเปิลกับบานาน่าด้วย ผมกดเลือกบานาน่าด้วยกดโอเค ข้อมูลของเราก็จะมีแอปเปิลกับบานาน่ารวมกันนะฮะสังเกตที่ Formula Bar ตรงนี้นะครับ Formula Bar มันจะมี M code ก็คือตรงนี้นะฮะ Table Select Row แล้วก็จะตามด้วยชื่อ Table ก็คือสเต็ปก่อนหน้านั้นก็คือ Change Type ตรงนี้นะฮะจากนั้นมันก็จะบอกว่าเงื่อนไขในการฟิลเตอร์ตัวนี้มันคืออะไร ตอนนี้มันเงื่อนไขมันบอกว่า Product จะเอาเท่ากับ Apple หรือเอาเท่ากับ Banana อยู่ตรงนี้นะฮะผมลองเพิ่มเอา Grape ละกันกดโอเคมันก็จะมีตัวนี้ต่อท้ายขึ้นมาแล้วก็เชื่อมด้วย or ตรงนี้นะฮะหรือถ้าเราอยากจะทำอีกวิธีหนึ่งนะครับผมกด select all ให้กลับมาเหมือนเดิมก่อนอีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือกดตรงนี้นะครับแล้วก็มันจะมี text filter มันจะมีเงื่อนไขอื่นๆให้เราเลือกได้ด้วยนะฮะอย่างเช่นผมเข้าไปตรงนี้ equals นะครับผมเลือกบอกว่าจะเอาคอลัมน์ product เท่ากับ Apple หรือเท่ากับ Banana กดโอเคข้อมูลก็จะได้มาเช่นกันนะฮะเราสามารถทำได้2แบบแต่ว่าข้อควรระวังนิดนึงก็คือผมกลับมานิดหนึ่งนะข้อควรระวังเราลองมาดูนะผม select all ตรงนี้สมมุติว่าผมอยากเลือก Apple Banana แล้วก็ลงมาถึง Pineapple Pumpkin ผมเลือกถึงนี่นะฮะกดโอเคสังเกตที่ Formula Bar นะฮะตรงนี้ตอนนี้มันกลายเป็นว่ามันบอกว่ามันเลือก Product ที่ไม่เท่ากับนะเห็นไหมมันไม่เท่ากับแทนที่มันจะบอกว่ามันเลือกแอปเปิลมัชลูมออนเนียนบานาน่าอะไรต่างๆพวกนี้แต่มันทำกลับกันก็คือมันกลายเป็นบอกว่ามันเลือกสิ่งที่ไม่ใช่สปินัชไม่ใช่โทเมโตไม่ใช่วอเตอร์เมลอนนะฮะตรงนี้เป็นสิ่งที่ต้องระวังในการทำฟิลเตอร์นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเลือกเสร็จเนี่ยควรจะกลับขึ้นมาดูที่ Formula Bar ด้วยว่าสิ่งที่เราเลือกมันใช่ตามที่เราต้องการหรือเปล่าอย่างกรณีเนี้ยแทนที่มันจะเลือกตามที่เราต้องการลักษณะนี้นะฮะมันกลับไปบอกว่ามันไม่เอา3อันนี้ซึ่งความหมายมันแตกต่างกันยังไงหมายความว่าถ้ามันเลือกเป็นโค้ดลักษณะนี้นะฮะแสดงว่าต่อไปในอนาคตถ้ามันมี Product อื่นมาใหม่ที่ไม่ใช่3ตัวนี้ข้อมูลนั้นมันจะถูกรวมเข้ามาในเทเบิลนี้ได้นะฮะแต่ในทางกลับกันถ้าเราเลือกให้มันเป็นเท่ากับนะฮะ Product เหล่านี้นั่นหมายความว่าถ้าในอนาคตมี Product ใหม่ขึ้นมาเป็น Product A Product A มันจะไม่ถูกรวมในตารางนี้นะครับอันนี้คือสิ่งที่ต้องระวัง
ทีนี้ถามว่าแล้วอย่างนี้เราสามารถแก้ไขได้ยังไงเราสามารถแก้ไขได้โดยที่เราไปที่ตรงนี้นะฮะแล้วก็ระบุ equals ตรงนี้แล้วเราก็เลือกเดี๋ยวผมลบตรงนี้ก่อนผมลบสเต็ปนี้ทิ้งก่อนแล้วก็มาตรงนี้นะฮะ text filter แล้วก็ equals เสร็จแล้วเราก็ระบุ product ที่เราต้องการว่าเป็นแอปเปิลหรือเป็นเท่ากับ banana มันมีไม่พอใช่ไหมครับมันมีได้แค่2กด advanced ตรงนี้มันก็จะระบุได้เพิ่มเติมว่ามีอะไรก็คือในการ add cost ตรงนี้นะครับ add เข้าไปแล้วก็เราเลือกเงื่อนไขเป็น or นะฮะแล้วตรงนี้เราต้องบอกคอลัมน์ด้วยว่าเราจะเอาคอลัมน์ไหนนะฮะเราเอาคอลัมน์ product equals เท่ากับ cucumber ลักษณะนี้นะฮะแล้วเราก็เลือกไปเรื่อยๆเป็น or product เท่ากับอะไรเท่ากับ grape ลักษณะนี้นะฮะแล้วก็กดโอเคถ้าทำแบบนี้นะครับการระบุแบบเนี้ยด้านบนเนี้ยมันจะเป็นเท่ากับเครื่องหมายเท่ากับนะฮะเครื่องหมายเท่ากับอันนี้คือสิ่งที่ต้องระวังทีนี้กลับมาใหม่นะผมลบสเต็ปนี้ออกก่อนทีนี้เราบอกว่าเราอยากได้2คอลัมน์รวมกันนะฮะก็คือผมอยากได้แอปเปิลที่เป็น domestic นะฮะวิธีทำผมมาเลือกที่แอปเปิลตรงนี้ก่อนแล้วก็ผมไปเลือกเป็น domestic ตรงนี้กดโอเคอ่าได้ได้ข้อมูลตามที่เราต้องการแล้วนะครับอันนี้เป็นวิธีแรกวิธีที่2ที่สามารถทำได้นะฮะผมลบสเต็ปนี้ก่อนนะเราจะมาดูวิธีที่2วิธีที่2นะฮะเราไปที่ text filter ตรงนี้นะแล้วก็กด equal เราต้องการเป็น advanced นะฮะเพราะว่าเราจะต้องระบุคอลัมน์อื่นๆด้วยคอลัมน์ product เราบอกว่าเราจะเอาแอปเปิลแต่ว่าคอลัมน์ที่เป็น cell type เราบอกว่าเราจะเอาเท่ากับ domestic แล้วก็จะเชื่อมด้วย and ตรงนี้นะฮะกดโอเคมันก็จะบอกว่า product ที่เป็นแอปเปิลนะฮะกับ domestic เชื่อมด้วย and ตรงนี้นะฮะทีนี้ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนเป็นแอปเปิลหรือ domestic นะฮะเราสามารถเปลี่ยนได้วิธีง่ายๆก็คือมาเปลี่ยนที่ตรงนี้ได้เลยให้กลายเป็น or แล้วก็โอเคแบบนี้ก็สามารถทำได้นะครับตอนนี้มันออกมาเป็นที่เป็น domestic นะฮะแล้วถ้าไม่ใช่ domestic มันก็คือแอปเปิลตรงนี้นะฮะอันนี้คือสิ่งที่สามารถทำได้หรือเราสามารถทำได้อีกอย่างหนึ่งนะครับผมกดตรงนี้เราสามารถระบุตรงนี้ได้เลยว่าจะเอา and หรือ or นะครับตั้งแต่การเลือกใน filter row ตรงนี้นะฮะเราสามารถทำได้ด้วย นอกจากการเลือกข้อมูลที่บอกว่ามันเท่ากับค่าอะไรแล้วนะครับมันยังสามารถฟิลเตอร์แบบอื่นๆได้ด้วยผมจะลบสเต็ปนี้ออกไปก่อนนะฮะผมลองที่ Product นะครับผมไปที่ Text Filter แล้วผมเลือกเป็น Begin with บ้างนะฮะผมจะบอกว่าให้มัน Begin with A นะฮะแล้วก็กดโอเคมันก็จะออกมาเป็นแอปเปิลแบบนี้นะฮะหรือผมจะลองเปลี่ยนนะฮะผมลองเป็น begin with นะฮะผมแก้ตรงนี้เลยเป็น P นะฮะกด enter ก็จะมาเป็น pineapple แล้วก็ pumpkin หรือว่าถ้าผมจะระบุเป็น PU นะฮะ มันก็จะมาแต่ Pumpkin นะครับลักษณะนี้ผมขอลบสเต็ปนี้ออกไปก่อนผมลองเป็น Contain บ้างนะฮะ Contain ผมจะบอกว่ามัน Contain
A N C อ่ะกดโอเคทำไมไม่มา Control PP มาแล้วเมื่อกี้พิมพ์ผิด PP ก็จะมี PP ของ Apple แล้วก็ PP ของ Pineapple นะฮะทีนี้นะครับตัวฟิลเตอร์มันก็จะแตกต่างกันไปตาม type ของแต่ละคอลัมน์อย่างคอลัมน์นี้นะครับมันเป็น text มันก็จะแตกต่างจากคอลัมน์นี้ที่เป็นตัวเลขหรือว่าคอลัมน์นี้ที่เป็น date นะฮะเราลองมาดูนะฮะอย่างตัว text ตัวนี้นะครับข้างในมันก็จะมีบอกว่าเท่ากับไม่เท่ากับเริ่มต้นด้วยไม่เริ่มต้นด้วยลงท้ายด้วยหรือว่า contain นะฮะมีข้อความอะไรอยู่ในนั้น อย่างคนอย่างตัวเลขตัวนี้นะฮะมันก็จะมีบอกว่าเท่ากับไม่เท่ากับมากกว่าน้อยกว่านะฮะลักษณะนี้หรือว่า between ผมลองนะครับผมลอง greater than แล้วก็ผมบอกว่าจะเอา100กดโอเคสิ่งที่ได้ก็คือมันจะบอกว่ามันจะ fill ข้อมูลที่ quantity มากกว่า100นะครับก็จะได้เป็นข้อมูลลักษณะนี้นะฮะ หรือเราจะลองฟิลที่เดทด้วยก็ได้ผมลองไปที่เดทบ้างที่เดทก็จะมีฟิลเตอร์ที่เป็นเกี่ยวกับวันที่นะครับอย่างเช่นเท่ากับก่อนหลังหรือว่าฟิลเตอร์ตามปีเดือนเป็นควอเตอร์เป็นวีคนะครับผมทดสอบผมเลือกเป็นจูนนะฮะข้อมูลที่ได้ก็จะเป็นข้อมูลเฉพาะเดือนจูนแบบนี้นะฮะ อันนี้คือการฟิลเตอร์นะครับทีนี้มันจะมีอีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของการซอร์ตนะฮะลักษณะคล้ายๆกันตัวนี้นะฮะมันจะมีการซอร์ตได้มันก็จะบอกว่าจะซอร์ตที่เรียงตามตัวอักษร A ถึง Z หรือว่าเรียงย้อนหลังเป็น Z ถึง A ผมลองนะฮะเซลล์ไทป์ผมลองเป็น A ถึง Z มันก็จะเรียงนะครับตัว D domestic มาก่อน e-export แบบนี้นะฮะแล้วก็การซอร์สแบบนี้นะครับมันสามารถใช้2คอลัมน์ร่วมกันได้อย่างตอนนี้ผมซอร์สคอลัมน์เซลล์ไทยแล้วผมจะซอร์ส Product ด้วยนะฮะ A ถึง Z เหมือนกันสิ่งที่ได้ก็คือมันจะบอกว่ามันซอร์สเซลล์ไทยแล้วก็มันซอร์ส Product นะฮะโดยที่มันจะซอร์สเซลล์ไทป์ก่อนแล้วค่อยซอร์ส Product ตามหลังสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะมีล็อกของ Domestic แล้วก็ล็อกของ Export แบบนี้โดยที่ Domestic นะครับมันก็จะเรียง A ถึง Z แบบนี้แล้วก็ Export ก็จะเรียง A ถึง Z ลักษณะนี้เช่นกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะฝากไว้สำหรับเรื่องของการซอร์สแล้วก็เรื่องของการใช้ฟิลเตอร์นะครับก็คือเวลาใช้ฟิลเตอร์ช่วยดูนิดนึงว่าที่ Formula Bar ตรงเนี้ยโค้ดมันขึ้นมาตามที่เราต้องการแล้วหรือเปล่านะฮะส่วนเรื่องของการซอร์สนะครับจริงๆแล้วไม่จำเป็นอย่าไปซอร์สนะฮะเพราะว่าข้อมูลนะฮะมันจะถูกซอร์สแล้วก็มันจะมี apply step ขึ้นมาอีกสเต็ปหนึ่งลักษณะนี้นะฮะยกเว้นว่าเราจะซอร์สเสร็จแล้วเราจะ export ออกไปเป็นเทเบิลนะฮะลักษณะนั้นอาจจะต้องซอร์สช่วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ให้กดไลค์แล้วก็ Subscribe กันด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย